คิดจะเติมเกมคิดถึง Nario เกมบริการเติมเกมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยได้มากกว่าเติมเองลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับสวัสดีครับผมแอลจาก Channel Mr. L ครับคลิปวันนี้ครับจะมาพูดถึงเรื่องของสูตรคำนวณดาเมจเกม ROX กันครับผมซึ่งจริงๆแล้วครับเนื้อหานี้เนี่ยผมเคยทำออกไปแล้วครั้งหนึ่งใน Channel ของผมเองครับแต่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยมองว่าคลิปมันเก่าแล้วก็เลยรีเควสเข้ามาอยากจะให้ผมทำเวอร์ชันใหม่ที่อัปเดตกว่าออกมาวันนี้ก็มาตามสัญญาครับผมคลิปวันนี้ครับข้อมูลค่อนข้างเยอะครับก็อาจจะทำให้คลิปมีความยาวนิดนึงยังไงก็ขออภัยล่วงหน้าไว้ณที่นี้ด้วยครับผมเพราะผมมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องพื้นฐานที่ค่อนข้างสำคัญในการบิวตัวผมไม่อยากจะพูดให้มันเร็วเกินไปหรือว่าตัดเนื้อหาในบางส่วนออกไปให้มันกระชับครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อเรื่องของความเข้าใจได้ครับโอเคครับมาเริ่มต้นกันเลยครับวิธีการคิดดาเมจของเกม ROX เนี่ยมันเป็นอย่างไรหลักการของมันก็คือง่ายๆเลยก็เอาไอ้แท็กพื้นฐานของคุณครับมาคูณผ่านตัวคูณดาเมจของคุณต่างๆโดยที่ตัวคูณดาเมจของคุณนั้นจะต้องเอาไปหักลบกับพวกตัวคูณพลังป้องกันของเป้าหมายที่เราโจมตีก่อนครับได้เลขออกมาเหลือเท่าไหร่มันก็จะตีเป็นตัวคูณแล้วก็เอามาคูณกับค่าดาเมจพื้นฐานคูณกันต่อมาเรื่อยๆขึ้นกับว่าพวกตัวคูณตัวเนี้ยคุณมีอยู่กี่ตัวทั้งหมดครับสุดท้ายได้ผลลัพธ์ก็คือดาเมจที่คุณทำได้ในเกมนั่นเองคอนเซ็ปต์ของมันเนี่ยค่อนข้างตรงไปตรงมาแต่ว่าเวลาเอามาใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงเพราะว่าตัวคูณตัวนี้ครับมันไม่ได้มีแค่น้อยๆครับผมจำนวนของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรครับซึ่งวิธีการคิดในลักษณะที่เป็นการคูณต่อๆกันเนี่ยการที่เราจะทำดาเมจออกมาให้ได้มากที่สุดด้วยทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดนะครับหลักการของมันก็คือคุณจะต้องเกลี่ยตัวคูณทุกตัวเนี่ยให้มันมีค่าออกมาสุดท้ายแล้วเนี่ยใกล้เคียงกันมากที่สุดนั่นเองผมยกตัวอย่างง่ายๆครับผมสมมุติว่าเรามีทรัพยากรอยู่9หน่วยโดยที่มีตัวคูณอยู่ทั้งหมด3ตัวด้วยกันครับ A B C ครับผมให้ตัวคูณ A ครับมีค่าเท่ากับ5ตัวคูณ B มีค่าเท่ากับ2 C มีค่าเท่ากับ2เช่นเดียวกันครับทีนี้เราเอาตัวคูณมาคูณกันครับ5คูณ2คูณ2จะเท่ากับ20นั่นเองทีนี้ครับอีกตัวอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเกลี่ยตัวคูณทุกๆตัวให้มันมีค่าใกล้เคียงกันล่ะให้ A B C ทุกตัวครับมีค่าเท่ากับ3ตัวคูณ3ตัวคูณกันครับ3คูณ3คูณ3จะได้เท่ากับ27ครับผมสังเกตไหมครับว่าค่าทรัพยากรเท่ากันสิ่งที่ลงไปเท่ากันแต่ถ้าเกิดว่าการปรับต่างๆให้มันบาลานซ์ถูกกันเนี่ยครับมันจะทำดาเมจออกมาได้มากกว่าซึ่งก็แน่นอนครับว่าหลายๆคนก็เรียกตรงนี้ครับว่าการทำบาลานซ์ตัวละครนั่นเองแต่ในคลิปวันนี้ครับผมจะไม่ได้มาพูดถึงการบาลานซ์ครับแต่เราจะมาลงเรื่องพื้นฐานของการคิดดาเมจกันก่อนถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเรื่องของการบาลานซ์ตัวละครผมได้ทำคลิปออกไปก่อนแล้วนะครับล่วงหน้านี้คลิปจะโชว์ให้ดูบนจอตรงนี้เลยครับแล้วก็ลิงก์จะอยู่ใต้ description ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจครับก็สามารถไปดูคลิปอันนั้นได้หลังจากจบคลิปนี้แล้วนะครับผมโอเคครับกลับมาที่สูตรคำนวณดาเมจกันต่อนะครับลักษณะของมันก็คืออย่างที่บอกไปไอ้แท็กพื้นฐานครับตามสายของคุณไปคูณกับพวกตัวคูณดาเมจตามสายของคุณและไปหักลบกับตัวคูณพลังป้องกันของเป้าหมายที่เราโจมตีทีนี้เนี่ยตัวคูณมีหลายตัวมากเลยครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆขึ้นรูปบนจอให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะตัวคูณตัวแรกเป็นตัวที่ไม่สามารถดูได้ในหน้าต่างสเตตัสครับมันคือค่า attack percent ตามสายของเราค่าตัวนี้ครับทางเกมเนี่ยจะคำนวณออกมาให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นเลขตรงนี้เลยครับ P-Attack กับ M-Attack ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะทราบตัวเนี้ยตัวเองเนี่ยมี attack percent M-Attack percent เท่าไหร่ครับผมสิ่งที่จะต้องทำครับก็คือคุณจะต้องไปแกะจากสกิลของตัวคุณครับว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์พวกเฮดเกียร์ครับผมส่วนหัวของคุณเนี่ยให้ attack percent เท่าไหร่คุณมีการ์ดอะไรบ้างอาวุธอะไรต่างๆของคุณครับผมตีบวกเท่าไหร่ประดับบางชิ้นในค่า attack percent ก็ต้องมาเช็คมาด้วยครับว่ามีเท่าไหร่รวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยค่อนข้างซับซ้อนระดับหนึ่งเลยผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอาไว้ผมทำคลิปแยกออกมาจะดีกว่าครับความรู้พื้นฐานตรงนี้มันค่อนข้างสำคัญเลยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังคิดจะเทียบครับผมระหว่างออฟสแตทครับไปเป็นพวกออฟตัวคูณอย่างเช่นออฟธาตุไฟออฟขนาดหรือว่าออฟเจาะอะไรต่างๆนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการเทียบข้ามประเภทกันเทียบแอคแท็กเทียบย้อนกลับมาหาพวกตัวคูณครับตัวคูณตัวต่อมาครับก็คือค่าโบที่เราเรียกกันติดปากนั่นเองครับผมค่าโบตัวนี้ก็แล้วแต่สายการเล่นของเราครับมันก็จะมีสายเวทสายกายภาพโบตัวนี้มีทั้งเป็นตัวเลขและเป็นเปอร์เซ็นต์ครับสำหรับค่าที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็นตัวคูณตัวหนึ่งครับผมตามสายดาเมจที่เราโจมตีออกไปตัวเลขก็เช่นกันครับแต่ลักษณะของตัวเลขเนี่ยมันจะไม่ใช่ตัวคูณแต่เป็นตัวบวกสุดท้ายในลักษณะของดาเมจคงที่ครับผมให้เอาไปบวกท้ายสุดหลังจากที่เราคิดทุกอย่างเสร็จแล้วนั่นเองครับส่วนต่อมาครับอันนี้จะเป็นดาเมจตามประเภทดาเมจที่โจมตีละว่าคุณโจมตีเป็นดาเมจขาวหรือว่าคุณโจมตีติดคลิครับถ้าเกิดว่าคุณโจมตีเป็นดาเมจขาวครับค่าที่เราจะเอามาคิดก็คือค่าเจาะหรือว่า penetration นั่นเองครับตามสายเราอีกเช่นเคยสำหรับค่าเจาะจะแบ่งเป็น2อันก็คือเจาะพื้นกับไฟนอลครับผมค่าพื้นฐานเนี่ยมันจะมาเป็นตัวเลขและก็แปลงเป็นเปอร์เซ็นต์จากตรงนี้ค่าขั้นสูงครับก็คือค่าไฟนอลเนี่ยจะเป็นเปอร์เซ็นต์มาที่เรียบร้อยแล้วให้เราเอาเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับ2ตัวมาบวกรวมกันก่อนที่เราจะเอาไปคิดนะครับผมส่วนตัวนี้ครับมันจะมีส่วนของการคำนวณโบนัสเข้ามาด้วยแต่เอาไว้พูดถึงทีหลังกันแล้วกันครับส่วนต่อมาครับก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยโจมตีเป็นสายคลิเราจะไม่เอาค่าเจาะมาคิดแต่เราจะเอาคลิดาเมจมาคิดแทนครับผมซึ่งคลิดาเมจครับจะสตาร์ทที่ 200% ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีของไม่มีการ์ดหรือว่าสกิลอะไรต่างๆที่เพิ่มคลิดาเมจเลยก็ตามครับ
ตัวต่อมาครับจะเป็นดาเมจธาตุครับดาเมจธาตุเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2อย่างในกันครับผมอันแรกเลยที่เราคุ้นเคยกันที่สุดครับก็คือ Enchantment ครับอันนี้จะเป็นส่วนของการเพิ่มดาเมจธาตุที่เราใช้ณตอนนั้นที่เราทำดาเมจออกไปครับไม่ว่าคุณจะโจมตีเป็นธาตุไฟนิวทอนธาตุแสงหรือว่าธาตุใดๆก็ตามดาเมจตัวนี้จะเพิ่มเติมขึ้นไปในกรณีที่คุณใช้ธาตุนั้นซึ่งตัวผมเองครับมันเป็นตัวที่เล่นธาตุไฟดาเมจธาตุไฟผมก็เลยจะค่อนข้างเยอะครับอยู่ที่ 174.1% เยอะกว่าธาตุอื่นนะซึ่งการที่เราจะเอาไปคำนวณครับผมตรงนี้มันจะต้องอ้างอิงจากตารางธาตุด้วยว่าเป้าหมายที่เราโจมตีครับมีการแพ้ชนะธาตุที่เราเลือกใช้หรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นผมใช้ธาตุไฟอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปดูในส่วนของสมุดคู่มือครับว่าเราโจมตีเป้าหมายอะไรสักธาตุนึงไฟเนี่ยมันโจมตีเข้ากี่เปอร์เซ็นต์ต้องเอาเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มาบวกมาลบรวมกันก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเป้าหมายที่เราโจมตีเนี่ยเป็นมอนสเตอร์ประเภทบอสดาเมจตรงนี้ครับมันจะแสดงผลกับบอสแค่ครึ่งเดียวนะครับในส่วนของดาเมจในตารางตรงนี้ต้องเอามาหาร2ก่อนนะครับส่วนต่อมาครับดาเมจธาตุอีกรูปแบบหนึ่งครับผมก็คือดาเมจที่เราทำต่อธาตุนั้นๆครับมันจะเป็นโบนัส2พวกนี้ครับถ้าเกิดว่าเราสงสัยว่ามันคืออะไรคำอธิบายค่อนข้างชัดเจนแค่กดออกมาเลยเพิ่มดาเมจที่ทำต่อมอนสเตอร์ธาตุดังกล่าวครับของที่เพื่อนๆทุกคนคงจะมีเป็นของสามัญประจำบ้านอย่างหนึ่งก็คือหน้ากากดำน้ำอันนี้จะเพิ่มดาเมจที่เราทำต่อมอนธาตุน้ำ 10% จะเป็นตัวคูณกันคนละตัวกับดาเมจธาตุน้ำนะครับผมส่วนต่อมาครับก็จะเป็นส่วนของตัวคูณที่ค่อนข้างจะไปผูกกับเป้าหมายเยอะพอสมควรแล้วก็คือพวกธาตุกับขนาดนั่นเองครับเริ่มจากขนาดก่อนละกันขนาดเนี่ยโดยพื้นฐานเราโจมตีขนาดไหนเข้ากี่เปอร์เซ็นต์เราสามารถไปดูในหน้าทิปเหมือนเดิมก็ได้หรือว่าจะเปิดที่อาวุธเรามาดูเองเลยก็ได้ครับยกตัวอย่างเช่นสนับเบาของผมโจมตีขนาดกลางขนาดใหญ่ 75% ขนาดเล็ก 100% นะครับเราเลขตัวเนี้ยมาเป็นฐานในการตั้งจากนั้นเราเอาไปบวกกับดาเมจขนาดที่เรามีในหน้าต่างสเตตัสจะได้เลขออกมาค่าเปอร์เซ็นต์นึงครับนี่คือเปอร์เซ็นต์ขนาดที่เรามีณปัจจุบันครับผมสุดท้ายครับจะเป็นดาเมจเผาส่วนใหญ่เนี่ยจะหาได้จากการทำเอาไว้การ์ดหรือการ์ดในอาวุธนั่นเองครับซึ่งดาเมจเผาตรงนี้ครับก็จะเยอะแยะมากมายเหมือนกันครับผมก็แล้วแต่ว่ามอนที่เราโจมตีเป็นเผาอะไรตัวคูตัวนี้ก็จะทำงานด้วยครับสุดท้ายนี้นะครับผมตกไปตัวหนึ่งก็คือส่วนของดาเมจโบนัสที่เป็นดาเมจโบนัสแท้ครับดาเมจโบนัสแท้ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่บอกว่ามันเป็นไฟนอลดาเมจของสายอะไรแต่มันจะบอกว่าเป็นไฟนอลดาเมจโบนัสขึ้นมาเฉยๆยกตัวอย่างที่มันใกล้ตัวเพื่อนๆมากที่สุดครับอันแรกก็คือของเซตฟ้านั่นเองครับผมเป็นไฟนอลดาเมจตรงนี้มันจะเพิ่มดาเมจของดาเมจทุกประเภทที่เราทำเลยไม่ว่าจะเป็นกายภาพหรือว่าเวทก็ตามครับโดยที่มันเป็นตัวคูณแยกกันกับตัวคูณไฟนอลแบบธรรมดาตรงนี้นะซึ่งผมก็จะขอเรียกตัวนี้ว่าเป็นตัวโบนัสแท้ก็แล้วกันครับผมทีนี้ครับก็ครบไปหมดแล้วครับผมสำหรับพวกตัวคูณในฝั่งโจมตีครับทีนี้เรามาดูตัวคูณของฝั่งป้องกันกันบ้างดีกว่าครับตัวแรกเลยครับก็คือด้านตรงข้ามของโบนัสแท้เนี่ยแหละครับผมมันคือ reduction แท้ครับ reduction แท้หาได้จากไหนก็เป็นของที่หลายๆคนน่าจะมีอยู่แล้วครับก็จะเป็นชุดวาคิลลี่นั่นเองครับผมเป็นเอฟเฟกต์เซตครับตัวนี้จะบอกว่าเนี่ยให้ Final Damage Reduction เป็นเปอร์เซ็นต์จะเป็นด้านตรงข้ามไม่ต้องเอาไปหักลบกันครับตัวต่อมาก็คือ Final Damage Bonus ที่เป็นโบนัสตัวธรรมดาตามสายของเราครับตรงนี้ครับตัวอย่างของมันเนี่ยด้านตรงข้ามของมันจะเป็นตัว Final Damage Reduction ที่บอกสายระบุมาด้วยผมจะยกตัวอย่างเป็นการ์ดในผ้าคลุมครับก็จะมีการ์ด Whisper ที่ลดค่า Final กายภาพกับ Buffo Junior ลดค่า Final Weight ครับผมส่วนต่อมาครับอันนี้จะเป็นดาเมจตามสายแล้วเริ่มจากสายคลิก่อนครับคริติคอลดาเมจมีค่าที่เป็นด้านตรงข้ามเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการโจมตีที่ทะลุดีเฟนส์แต่มันมีค่าสเตตในการป้องกันคริติคอลดาเมจด้วยแต่ว่าเป็นอะไรที่หาค่อนข้างยากแล้วก็คนไม่ค่อยทำกันมันจะอยู่ใน2อย่างในกันครับอันแรกเนี่ยจะเป็นอาหารครับผมถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นอันนี้ครับคริติคอลดาเมจดักชั่นอันที่2ครับจะเป็นออฟเมลที่อยู่ในชุดเกราะเมืองกิฟเฟนนั่นเองครับผมทีนี้ค่าต่อมาครับก็คือค่าเจาะครับค่าเจาะด้านตรงข้ามของค่าเจาะคือค่าดีเฟนส์ครับผมซึ่งค่าดีเฟนส์เนี่ยก็จะมีแบบที่เป็นพื้นฐานกับแบบที่เป็นขั้นสูงเหมือนกันแบบที่เป็นพื้นฐานก็จะอยู่ด้านบนเป็นตัวเลขกดแล้วมันก็จะแปลเป็นเปอร์เซ็นต์ในเกมให้เราดูครับซึ่งตรงนี้ครับแน่นอนว่าจะต้องเอามาคิดบวกรวมกับค่าขั้นสูงก่อนที่จะเอาไปหักล้างกับส่วนของค่าเจาะนั่นเองครับผมส่วนต่อมาครับอันนี้จะเป็นพวกค่ายิบย่อยแล้วครับพวกดาเมจที่เราโจมตีเป็นขนาดเป็นธาตุเป็นเผ่าตามมอนเนี่ยมันจะมีส่วนของค่ารีดักชันด้านตรงข้ามของมันทั้งหมดเลยเช่นตรงนี้ครับมันจะมาจากพวกการ์ดทั้งหลายเรามีโบนัสขนาดใหญ่เราก็มีรีดักชันขนาดใหญ่ไปด้านตรงข้ามกันครับแล้วก็อย่างธาตุอย่างนี้ครับผมโจมตีธาตุดังกล่าวเข้าแรงขึ้นแต่ก็จะมีค่ารีดักชันธาตุดังกล่าวด้วยเช่นกันซึ่งเผ่าเนี่ยก็จะถูกรวมเข้าไปด้วยครับอย่างเช่นตรงนี้ครับผมเนี่ยรีดักชันกึ่งมนุษย์รีดักชันมังกรอะไรเนี่ยเยอะแยะหมดเลยซึ่งส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะมาจากการ์ดนั่นเองครับผมซึ่งในพวก reduction อะไรพวกนี้ครับไม่ต้องใส่ใจกับมันมากก็ได้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างหายากทำยากนะครับในแพทปัจจุบันแล้วก็ค่าดาเมจต่อธาตุเผ่าขนาดตัวเนี้ยไม่มีผลใน PVP ไม่มีผลกับตัวผู้เล่นครับเพราะว่าตัวผู้เล่นเนี่ยในเกมนี้ครับผมไม่ถูกจัดอยู่ในขนาดเผ่าหรือว่าธาตุใดๆครับโอเคครับตัวคูณเยอะแยะไปหมดเลยทีนี้เรามาเริ่มคำนวณกันดีกว่าครับว่า
วิธีการคิดดาเมจในเกมนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคิดยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะสาธิตให้ดูโดยที่ครั้งแรกสุดครับผมจะทำการคิดมือให้เพื่อนๆดูก่อนมันอาจจะยาวนิดนึงนะครับค่อยๆตามมาช้าๆแล้วนะครับผมวิธีการโจมตีที่ผมใช้ครับผมจะใช้การโจมตีธรรมดาครับโดยที่ผมจะโจมตีโดยวัดอันที่มันไม่ติดคลิเป็นดาเมจขาวนั่นเองเพราะฉะนั้นผมจะใช้ค่าเจาะในการคิดไม่ได้ใช้ค่าคลินะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นสายคลิไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่1เดี๋ยวผมจะคิดค่าคลิตามมาให้ดูนะครับผมสตาร์ทเริ่มต้นเลยครับเราจะต้องคิดแอทแทกพื้นฐานมาคูณตัวคูณใช่ไหมครับแต่ว่าเราไม่ต้องลงลึกขนาดนั้นก็ได้ครับเราเอาในส่วนของแอทแทกพื้นฐานที่คิดกับค่าแอทแทกเปอร์เซ็นต์แล้วมาเป็นตัวตั้งก็ได้ครับผมทีนี้ครับเตรียมกระดาษทดขึ้นมา1อันกับเครื่องคิดเลข1อันครับแต่ตอนแรกเราจะเริ่มจดค่าต่างๆก่อนเริ่มจากค่าแอทแทกครับผมโจมตีเป็นกายภาพครับผมก็จะเอาค่าทางกายภาพมากรอกถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเป็นสายเวทก็เอาสายเวทกรอกตามผมได้ครับลองทดลองกับตัวละครตัวเองไปพร้อมๆกันก็ได้ครับผมพลังโจมตีของผมครับ3 4 2 9 9ครับผมต่อมาครับมาดูพวกตัวคูณดาเมจทั้งหลายครับผมครับซึ่งตัวคูณดาเมจตัวนี้ครับมันก็จะสัมพันธ์โดยตรงกับค่าตัวคูณพลังป้องกันของเป้าหมายที่เราจะทำการโจมตีเป้าหมายที่ผมจะทำการทดสอบวันนี้ครับก็จะเป็นหุ่นฟางครับเพื่อความง่ายในการเข้าใจครับผมถ้าเกิดว่าใช้อะไรที่ซับซ้อนมีค่าดิเฟนซ์อะไรเยอะกลัวว่าคนที่ทำไม่เป็นจะงงไปกันใหญ่ตรงนั้นเอาไว้ต่อยอดทีหลังก็ได้ครับวันนี้เราเอามาเรื่องของคอนเซ็ปต์นะหุ่นฟางเนี่ยเป็นมอนสเตอร์ที่ไม่มีค่าดิเฟนซ์ไม่มีค่ารีดักชั่นพลังป้องกันทุกอย่างเป็น0หมดเลยครับทำให้มันคิดเลขค่อนข้างง่ายแล้วก็หุ่นฟางนะครับผมมีธาตุเผ่าขนาดครับเป็นขนาดกลางเผ่าอันเดดแล้วก็เป็นมอนสเตอร์ไร้ธาตุครับเรารู้ปัจจัยตรงนี้แล้วเรามาดูส่วนของตัวคูณกันเลยครับตัวคูณตัวแรกที่ผมจะเอามาคิดผมโจมตีเป็นดาเมจขาวผมก็จะใช้ค่าเจาะครับผมโดยที่ผมจะเอาค่าเจาะพื้นของผมครับ 93.96 เจาะบวกกับค่าเจาะไฟนอลของผมครับมีอยู่ที่ 102.2 ครับเรามาคิดรวมกันเอาไว้ครับผมได้เท่ากับ 196.16 เราเอาเลขตัวเนี้ยมาทดเอาไว้ก่อนครับค่าต่อมาที่เราจะดูกันก็คือค่าโบนัสใช่ไหมครับอันแรกเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนโบนัสของผมมีอยู่ที่ 115.9% ครับผมค่าต่อมาครับจะเป็นโบนัสที่มาคู่กันก็คือโบนัสตัวเลขผมโจมตีเป็นกายภาพมีอยู่ 3,225 หน่วยครับต่อมาครับผมจะโจมตีในการเคลือบธาตุเลยนะครับวันนี้ธาตุที่ผมใช้ก็จะเป็นธาตุไฟครับผมก็ต้องไปดูว่าตอนนี้ผมมีธาตุไฟเท่าไหร่ 174.1 ครับจดตรงนี้ลงมาก่อนครับผมจากนั้นครับเราก็ไปดูว่าท่าที่เราใช้นะครับมีการแพ้ชนะทางเป้าหมายที่เราเลือกจะโจมตีหรือเปล่ามอนสเตอร์ที่โจมตีวันนี้ครับเป็นท่านิวทอนธาตุไฟโจมตีเข้านิวทอน 100% ครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนจำไม่ได้ก็สามารถไปเปิดตารางดูได้อย่างที่ผมทำให้ดูในช่วงต้นคลิปเลยครับทดอันนี้เอาไว้ก่อนครับต่อมาครับมาดูในส่วนของขนาดกันครับหุ่นฟางเป็นขนาดกลางอาวุธของผมโจมตีขนาดกลางเข้า 75% ให้เอา75มาตั้งก่อนจากนั้นครับบวกด้วยโบนัสดาเมจต่อขนาดกลางที่ผมมีอยู่ 19% ครับผมเท่ากับดาเมจขนาดกลางของผมครับมีอยู่ที่ 94% ครับต่อมาครับจะเป็นเรื่องของเผ่าครับหุ่นฟางเป็นเผ่าอันเดดครับผมมีดาเมจอันเดดไหมมีอยู่ 2% ครับตรงนี้ก็ต้องจดลงไปเช่นเดียวกันหลังจากที่เราจดพวกค่าเปอร์เซ็นต์ทั้งหลายหมดแล้วครับผมทีนี้เราจะมาทำการแปลงเปอร์เซ็นต์เป็นตัวคูณเพื่อทำการคำนวณครับโดยที่ค่าเปอร์เซ็นต์ทั้งหลายตรงนี้ครับผมเวลาเราแปลงเนี่ยมันจะมีค่า2ค่าครับที่เป็นข้อยกเว้นให้เราครับผมเอาเลขตัวนี้ครับมาหาร100แล้วบวก1ซึ่งสำหรับค่า penetration ครับผมก่อนที่เราจะไปแปลงครับมันจะต้องมาคิดในส่วนของโบนัสที่ผมพูดไปข้างต้นก่อนครับผมตอนต้นคลิปเนาะค่า penetration ครับในกรณีที่คุณทำเกิน 150% หลังจากหัก defense ของศัตรูแล้วครับส่วนที่เกิน 150% ขึ้นไปจะแสดงผล2เท่าผมย้ำอีกครั้งนะครับมันจะต้องเป็นค่าที่หักจาก defense ของศัตรูแล้วนะครับซึ่งในกรณีตัวอย่างที่ผมยกให้เพื่อนๆดูวันนี้เนี่ยมอนสเตอร์ของเราเป็นหุ่นฟางครับมันไม่มีค่า defense เพื่อให้ความง่ายในการคำนวณครับผมกลัวเพื่อนๆหลายๆคนจะสับสนเกินไปครับถ้าเกิดว่าจะให้ใส่ไปครบก็คือผมต้องมีลบ defense ที่มีค่าเท่ากับ-0อยู่ด้วยแต่ผมขอลบตัวนี้ออกก็แล้วกันครับทีนี้ส่วนที่เกินไปตรงเนี้ยมันจะคิดโบนัสยังไงส่วนที่เกินขึ้นไป 150% ใช่ไหมครับเราก็ต้องมาหากันว่าไอ้ 196.16 เนี่ยมันเกิน 150% ขึ้นไปเท่าไหร่ก็คือเกินขึ้นไป 46.16% 46.16% ตรงนี้ต้องแสดงผล2เท่าจากนั้นครับค่อยเอาไปบวกกับค่าฐานเดิมครับเพราะฉะนั้น effective pen ที่มาแสดงผลของผมจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าผมมาโจมตีหุ่นฟ้าในค่า pen เท่ากับ 196.16 ตามหน้าต่างในเกมครับมันจะมีค่าเท่ากับ 242.32 ครับผมเราทดตรงนี้เอาไว้ครับจากนั้นครับเราก็จะมาแปลงพวกตัวเลขตัวเนี้ยให้เป็นเปอร์เซ็นต์กันโดยที่เงื่อนไขการแปลงของมันครับมันจะมีค่าอยู่2ค่าที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาก็คือค่าของขนาดกับ critical damage ครับ
ค่าอื่นๆนอกจากค่านี้ให้คุณเอามาหาร100แล้วบวก1ถ้าเกิดว่าเป็นขนาดกับคริติคอลดาเมจให้คุณเอามาหาร100เฉยๆแล้วไม่ต้องบวก1ครับผมเหตุผลที่มันเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าค่าอื่นๆพวกนั้นครับมันสตาร์ทจาก 100% แต่ว่าในเกมหน้าต่างมันไม่ได้โชว์ให้เราดูครับ 5% 10% อะไรที่บอกมาในหน้าต่างเนี่ยก็คือการเพิ่มขึ้นไปจากค่าพื้นฐานของเราจาก100ขึ้นไปอีก5ขึ้นไปอีก 10% นั่นเองครับผมทีนี้เวลาแปลงครับ 242.32 เนี่ยแปลงมาเป็นตัวคูณมันจะได้เป็น 3.4232 โบนัสครับจะได้เท่ากับ 2.159 โบนัสตัวเลขอันนี้ไม่ต้องไปคิดครับเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวคูณมันเป็นตัวบวกที่เอาไปบวกทีหลังครับค่าธาตุครับจะได้เท่ากับ 2.741 ขนาดตัวนี้ครับอย่างที่ผมบอกไปไม่ต้องบวก1นะครับจะเท่ากับ 0.94 ครับหาร100อย่างเดียวแล้วก็เผาครับผมตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ 1.02 ครับได้เลขตรงนี้ออกมาทั้งหมดครับเราก็จะมาทำการคำนวณกันครับผมโดยที่เอาแท็กต้นของเรามาคิดครับ34299ผมโจมตีธรรมดาครับผมก็เอาตรงนี้มาตั้งนะมาคิดได้เลยคูณกับค่าเจาะคูณกับค่าโบคูณกับค่าธาตุครับคูณกับขนาดคูณกับค่าเผาเสร็จแล้วครับสุดท้ายเอาไปบวกกับค่าดาเมจคงที่ครับเพราะฉะนั้นดาเมจในเกมที่ผมทำได้เนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณสัก 669,423 จากการโจมตีธรรมดาครับแต่ว่าตัวของผมเนี่ยเวลาโจมตีธรรมดาครับผมมันจะโจมตีออก2ฮิตตามเงื่อนไขของสกิลโจมตีของผมเองครับแต่ว่ามันจะทำดาเมจ 100% นะจะต้องเอา2ฮิตมาคิดรวมกันนะครับจากสกิลนี้โอเคครับทีนี้มาดูกันครับว่าตรงหรือเปล่านะครับโดยที่ผมต้องกดใบธาตุกันครับตอนเนี้ยเพราะว่าตอนคำนวณเนี่ยผมใช้ธาตุไฟเข้าไปคิดด้วยมาลองโจมตีครับอันนี้ติดคลิไม่นับนะครับผมดาเมจที่ทำได้เท่ากับ 669,414 ครับเมื่อกี้คำนวณเอาไว้ 669,423 ก็คาดเคลื่อนอยู่นิดหน่อยประมาณ9หน่วยนะครับอันนี้เพื่อนๆจะรับได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่พิจารณญาณของแต่ละคนเลยครับเต็มที่เลยผมอยากให้เพื่อนๆจำดาเมจที่ผมตีติดคลิตรงนี้เอาไว้ดีๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปคำนวณในส่วนของดาเมจคลิต่อนั่นเองครับผมเพื่อนๆอาจจะมองว่าโอ้โหคิดเลขเยอะปวดหัวเยอะแยะวุ่นวายหมดเลยถ้าเกิดเราจะไปทำเองเนี่ยน่าจะลำบากน่าดูไม่ต้องเป็นห่วงตรงนี้ครับเพราะว่าตัวผมเองครับได้ทำส่วนของไฟล์คำนวณดาเมจออกมาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆสามารถโหลดไฟล์นี้ไปใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับผมไฟล์นี้แจกฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นสามารถเอาไปใช้ได้เลยเต็มที่แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับเห็นแก่น้ำพักน้ำแรงอยากจะบริจาคค่ากาแฟผมครับก็มีช่องทางการบริจาคอยู่นะครับอยู่ที่ในหน้าไฟล์พวกนี้เลยครับผมในไฟล์คำนวณดาเมจตรงนี้ครับผมก็ได้ทำการเอาไว้พวกค่าต่างๆเนี่ยที่ผมใช้ในเกมครับที่คิดเลขเป็นคิดมือให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้เนี่ยมากรอกในนี้หมดละแล้วก็คิดออกมาได้ดาเมจเท่ากับเท่านี้ครับซึ่งก็ตรงกันกับที่ผมคิดมือไว้เลยแล้วก็แน่นอนครับว่าตรงนี้ก็แมทกับในเกมนะครับอยู่ในระยะที่ผมรับได้เนาะทีนี้ครับผมอันนี้คือตัวอย่างแรกที่ผมโจมตีเป็นดาเมจขาวตัวอย่างที่2ก็คือโจมตีเป็นดาเมจคลิโชคดีเมื่อกี้ผมตีติดคลิแล้วครับเรามาดูว่าดาเมจคลิของผมในเกมทำได้เท่าไหร่เนี่ย392,450ถ้าเกิดว่าตีติดคลิครับวิธีการคิดเนี่ยมันจะต่างออกไปแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองครับก็คือเราจะไม่สนค่าเดฟไม่สนค่าเจาะแล้วล่ะแต่เราจะเอาคริติคอลดาเมจมาคิดแทนครับผมโดยที่คริติคอลดาเมจของตัวละครผมครับจะมีค่าเท่ากับ 200% ครับผมยืนพื้นแล้วผมไม่มีอะไรเพิ่มเลยและอย่างที่ผมบอกไปครับคริติคอลดาเมจเวลามาแปลงเป็นตัวคูณหาร100แล้วไม่ต้องบวก1ครับตัวคูณตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ2หรือถ้าเกิดว่าไปดูในตารางคำนวณของผมครับนี่ครับ2ครับผมเอาตัวนี้มาแทนที่เหลือเหมือนเดิมหมดแล้วก็คำนวณดาเมจออกมาตารางของผมคำนวณออกมาได้ว่าถ้าเกิดผมตีติดคิมันจะทำดาเมจเท่ากับ 392,450 392,450 อันนี้ตรงกับในเกมเป๊ะเลยนะครับที่มันตรงก็อาจจะเป็นเพราะว่าเลขมันค่อนข้างน้อยกว่าค่า penetration เพราะว่าการคำนวณของผมไม่สามารถทำให้ตรงได้ 100% นะครับผมยังไม่เข้าใจเรื่องของแมคานิกการปัดเศษอะไรหลายๆอย่างในเกมครับทีนี้ครับกรณีที่เราใช้สกิลบ้างล่ะวิธีการคิดมันจะเป็นยังไงสกิลติดคลิไม่ติดคลินะครับผมพื้นฐานในการคิดก็คือเหมือนกับที่ผมคิดการตีธรรมดานี่เลยคุณแค่เอาค่าเพนหรือว่าเอาค่าคลิมาคิดเท่านั้นนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะคิดกับผมเวลาคุณใช้สกิลเนี่ยก็แรกสุดของเราครับไอ้ค่า PX tag ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องไปคิดผ่านตัวคูณสกิลก่อนครับซึ่งตัวสกิลที่ผมจะยกตัวอย่างวันนี้เนี่ยจะเป็นสกิล Howling Lion ครับผมที่วิธีการคิดของเขาครับก็คือมีแค่เปอร์เซ็นต์ดาเมจล้วนๆครับอันนี้เพื่อความง่ายต่อความเข้าใจครับผมซึ่งการคิดสกิลตัวนี้ครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีแค่เปอร์เซ็นต์อย่างเดียวบางสกิลอาจจะเอาในส่วนของสแตทมาคิดด้วยอย่างเช่นสกิลเกตเอาเพลตรงนี้ครับมีการคูณเนจิบางสกิลเนี่ยก็จะมีค่าคงที่บวกเข้าไปด้วยครับเป็นหลักพันหลักหมื่นอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็บางสกิลครับก็มีการเอาค่าแม็ก HP มาคิดด้วยถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะดูวิธีการคิดแบบละเอียดแบบที่มันมีหลายๆตัวมาให้คิดกับผมก็มีคลิปออกมาแล้วเช่นกันครับเป็นคลิปอันนี้ครับก็สามารถไปดูได้เพิ่มเติมนะครับหลังจากที่จบคลิปนี้แล้วเนาะซึ่งผมก็มั่นใจว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคิดมาตรงจนถึงตรงนี้แล้วนะครับ
แค่คิดอะไรเพิ่มเติมตัวนี้เข้าไปนิดหน่อยเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของคุณหรอกครับยังไงคุณทำได้คิดผ่านตัวคูณสกิลให้เสร็จก่อนถ้าเกิดว่าเราใช้สกิลเสร็จแล้วค่อยเอาไปคูณกับพวกตัวคูณดาเมจทีหลังครับสกิลที่ผมจะใช้วันนี้ครับจะทำดาเมจเท่ากับฟีแท็ก 120% คำอธิบายสกิลตัวนี้บอกว่าเป็นดาเมจท่านิวทอนแต่ตรงเนี้ยมันแปลผิดนะครับดาเมจของสกิลนี้ทำตามธาตุอาวุธนะครับผมทีนี้ครับถ้าเกิดว่าผมเอาไปคำนวณดาเมจครับก็คือเราแค่เอาแท็กต้นกับผมครับอย่างตอนแรกตรงเนี้ยเนี่ย34299ครับผมมาคิดผ่านตัวคูณสกิลก่อน 120% เท่ากับ 1.2 ครับเสร็จแล้วผมได้เลขค่านี้ออกมาครับผมนี่คือแท็กพื้นฐานที่ผมจะเอาไปคิดก่อนจะไปคูณผ่านตัวคูณทั้งหมดก่อนหน้านี้ที่ผมเคยคิดเอาไว้ครับอ่ะเรามาคูณกันให้ดูอีกรอบเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับค่าเจาะค่าโบค่าธาตุค่าขนาดแล้วก็ค่าเผาครับสุดท้ายเนี่ยเอามาบวกกับค่าดาเมจคงที่ครับดาเมจคงที่เนี่ยมันจะออกกี่ครั้งขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งการโจมตีของสกิลครับถ้าเกิดว่าสกิลโจมตีครั้งเดียวดาเมจมันก็จะออกครั้งเดียวสกิลคุณโจมตี3ครั้ง5ครั้งคุณจะต้องเอาดาเมจตัวนี้ไปคูณจำนวนครั้งด้วย3ครั้งคูณ3 5ครั้งคูณ5อะไรประมาณนั้นครับของผมครั้งเดียวเนาะดาเมจแล้วนะฮะที่ผมควรจะทำได้ในเกมครับคือ 822,662 ครับมาลองดูได้ออกมา 822,637 ครับก็ถือว่าคาดเคลื่อนไปมากกว่าการที่ผมไปคำนวณการตีธรรมดานะตรงนี้จะรับได้ไม่ได้ก็เหมือนเดิมครับแล้วแต่วิจารณญาณของคุณครับผมซึ่งผมมองว่าเท่านี้ผมรับได้ครับวิธีการคิดก็จะประมาณนี้ครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็คือวิธีการคิดแล้วก็สูตรคำนวณดาเมจของเกม ROX นั่นเองครับเรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับสูตรการคำนวณดาเมจของเกม ROX มันเป็นยังไงพื้นฐานความเข้าใจของมันครับก็คือการที่เอาค่าแท็กพื้นครับมาคูณกับตัวคูณทั้งหลายในตัวคุณหลังจากที่คุณเอาพวกตัวคูณดาเมจของคุณเนี่ยไปหักลบตัวคูณพลังป้องกันของเป้าหมายแล้วครับจากนั้นเนี่ยเราค่อยไปคิดเอาค่าคงที่ครับผมความรู้ตรงนี้ครับหลักๆแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปต่อยอดในส่วนของการบาลานซ์ตัวละครเรานั่นเองครับโดยที่เราก็จะคิดค่าสุดท้ายของเราครับว่าตัวคูณของเราหลังจากหักค่าตัวคูณพลังป้องกันของเป้าหมายที่เราเอามาอ้างอิงแล้วเนี่ยมันมีค่าใกล้เคียงกันเท่าไหร่พยายามทำค่าตรงนั้นให้ใกล้กันมากที่สุดมันก็จะทำให้ตัวคูณเนี่ยตีแรงที่สุดด้วยทรัพยากรที่คุณมีนั่นเองครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่จำพวกตัวคูณอะไรทั้งหลายไม่ได้นะครับเยอะแยะมากมายไปหมดเลยผมก็จะมีในส่วนของตารางอันนี้ครับแจกให้เพื่อนๆเอาไปใช้งานได้เลยทั้งการโจมตีธรรมดาไม่ติดคลิติดคลิใช้สกิลที่เป็นสกิลที่ไม่ติดคลิสกิลที่มาจาก HP สกิลแบบติดคลิแม้กระทั่งดาเมจนกผมก็ทำตัวคำนวณไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสังเกตตารางของผมดีๆนะครับการคำนวณดาเมจไม่ได้มีแค่ในดาเมจ PVE อย่างเดียวซึ่งวันนี้ครับผม cover แค่ในส่วนของ PVE เท่านั้นมันจะมีเรื่องของการคำนวณดาเมจ PVP ด้วยครับซึ่งผมเองก็ได้ทำคลิปออกไปแล้วนะครับผมแต่ว่าในคลิปนั้นครับมันจะมีการเปลี่ยนสูตรอีกนิดนึงหลักการยังเหมือนเดิมเลยครับก็สามารถไปดูคลิปอันนั้นได้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เพื่อนๆดูแล้วก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับในส่วนของตรงนั้นครับมันมีการเปลี่ยนสูตรนิดหน่อยซึ่งไอตารางตัวนี้ครับไม่ต้องเป็นห่วงครับถึงแม้ว่าผมอาจจะยังไม่ทำคลิปอัปเดตออกมาแต่ว่าผมได้ทำการแก้ไขตารางอันนี้ไปแล้วครับตั้งแต่นี่แหละการแก้ไขพร้อมกับตอนที่ปรับบาลานซ์อาชีพที่ทำให้แอดเนี่ยโซนิโบติดคีได้ออกมานั่นเองครับแล้วก็ทั้งหมดนี้ครับจะเป็นเนื้อหาของคลิปในวันนี้ครับเพื่อนๆคนไหนถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาถามหรือว่าจะอินบ็อกซ์มาคุยกับผมในเพจก็ได้ครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ